สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP ที่2ของรายวิชาการพัฒนาโปรแกรมบนเว็บระบบหลังบ้านด้วย Next.js ในตอนที่ผ่านมานะครับเราได้ติดตั้ง Node.js ซึ่งเป็นเครื่องมือพื้นฐานสำหรับการพัฒนา Next.js เรียบร้อยแล้วสำหรับบทเรียนนี้นะครับเราจะติดตั้ง Visual Studio Code หรือ VS Code ซึ่งเป็นโปรแกรมสำหรับเขียนโค้ดที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกตอนนี้นะครับพร้อมกับติดตั้ง extension ที่จำเป็นและตั้งค่าโปรแกรมสำหรับทำงาน Backend ของพวกเรานะครับ Visual Studio Code หรือ VS Code เป็น Source Code Editor ที่พัฒนาโดย Microsoft นะครับได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่พัฒนาซอฟต์แวร์เนื่องจากใช้งานฟรีแล้วก็รองรับทุกระบบปฏิบัติการครับไม่ว่าจะเป็น Windows Mac หรือ Linux นะครับจุดเด่นของ VS Code คือมีขนาดเล็กทำงานได้เร็วรองรับภาษาโปรแกรมได้หลายภาษานะครับที่สำคัญคือมีตัว extension ให้เลือกใช้งานจำนวนมากนะครับและทำงานร่วมกับ Git และ GitHub ได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมาะสำหรับการพัฒนา Next.js React และ TypeScript ครับด้วยสาเหตุนี้นะครับ VS Code จึงกลายเป็นเครื่องมือที่มาตรฐานสำหรับนักพัฒนาเว็บในปัจจุบัน ในขั้นตอนแรกนี้นะครับเราจะเข้าดาวน์โหลดผ่านเว็บของตัว VS Code เองนะครับโดยเราสามารถเซิร์ชได้จาก Search Engine อย่าง Google ได้นะครับเซิร์ช VS Code แล้วก็คลิกลิงก์เข้ามาในหน้าตาเราจะเห็นหน้าตาของ VS Code บนเบราว์เซอร์ชื่อว่า code.visualstudiocode.com นะครับจากนั้นเราคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าตัว OS ของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชันระบบปฏิบัติการอะไรนะครับอย่างของเครื่องที่อาจารย์ทำวิดีโอนี้เป็น Windows นะครับใครใช้ Mac ก็โหลด Mac ใครใช้ Linux ก็โหลด Linux นะครับตอนนี้นะครับอาจารย์จะโหลดตัวสำหรับ Windows นะครับเว็บไซต์จะเลือกเวอร์ชันที่เหมาะกับระบบปฏิบัติการของเราโดยอัตโนมัตินะครับเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จก็ดับเบิลคลิกไฟล์ Installer เพื่อเริ่มติดตั้งได้เลย เมื่อการดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์นะครับเราก็จะเห็นสถานะของไฟล์จากนั้นเรา Open Folder ขึ้นมาแล้วดับเบิลคลิกไฟล์ Installer ให้เราเลือก Accept Agreement License นะครับจากนั้นคลิก Next ครับเลือกตำแหน่ง Path เราให้ Default ของโปรแกรมเลือกให้เลยแล้วก็ Next ครับ Next ต่อเลยนะครับ Create Icon on Desktop ก็สร้างไอคอนบน Desktop ด้วยแล้วก็ Install ครับ อาจจะใช้เวลาในการรอสักนิดหนึ่งในการติดตั้งไลบรารีต่างๆของ VS Code นะครับเมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรอจนกว่าจะให้มีการคลิก Finish นะครับก็คือเสร็จสิ้นในการติดตั้ง หลังจากที่เราติดตั้งโปรแกรม VS Code เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะติดตั้งตัว extension บน VS Code กันนะครับเมื่อเราเข้ามาที่หน้าจอของ VS Code เรียบร้อยนะครับก็ไปที่เมนู extension นะครับเราจะเห็นเป็นไอคอนด้านข้างนะครับตัวล่างสุดที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมหรือจะกด Ctrl Shift X ก็ได้นะครับเพื่อเปิด extension ขึ้นมาแล้วก็จะมี input box นะครับให้พิมพ์ชื่อของ extension เพื่อคลิก install นะครับเราจะติดตั้งทีละตัวกันเลยนะครับตัวแรกครับก็คือตัว Prisma ใช้สำหรับ Schema ของ Prisma นะครับช่วยจัดรูปแบบแล้วก็แนะนำคำสั่งอัตโนมัติครับตัวนี้นะครับของเครื่องอาจารย์ติดตั้งแล้วแต่นี้ถ้าใครยังไม่ได้ติดตั้งนะครับให้คลิก install นะครับถ้าขึ้นคำว่า install คลิก install นะครับจะเกิดสถานะแบบเครื่องอาจารย์ก็คือนี่คือติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตัวต่อไปที่เราจะติดตั้งก็คือตัว ESLint นะครับตัวนี้นะครับจะใช้ตรวจสอบคุณภาพของโค้ดหรือว่าแจ้ง Error และก็ Warning ต่างๆแบบ Real Time ให้เรารู้เลยครับว่าโค้ดของเรามี Error ที่จุดไหนบ้างนะครับอันนี้มีประโยชน์มากก็ Install นะครับและให้เกิดสถานะแบบเครื่องอาจารย์แบบนี้นะครับก็คือติดตั้งเรียบร้อยแล้วตัวต่อมาครับคือตัว Patcher Code Formatter นะครับตัวนี้จะช่วยในการจัดรูปแบบโค้ดอัตโนมัติทำให้โค้ดของทุกคนเนี่ยอยู่ในรูปแบบเดียวกันนะครับก็ติดตั้ง Install เข้าไปถ้ายังไม่ได้ Install นะครับอย่างของอาจารย์นี่ Install เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเครื่องของใครยังไม่ Install ขึ้นปุ่มสีฟ้าก็คลิก Install เลยนะครับสถานะที่เสร็จสมบูรณ์ก็จะแสดงแบบหน้าจอนี้นะครับตัวต่อไปก็คือตัว Thunder Client ตัวนี้อาจารย์ก็ติดตั้งแล้วนะครับเครื่องของใครที่เพิ่งลงก็ทำการ install เข้าไปเลยนะครับนี่คือสถานะที่ติดตั้งแล้วตัว Thunder Client เนี่ยใช้ทดสอบ RESTful API ภายใน VS Code ครับโดยเราไม่จำเป็นต้องเปิด Postman ต่างๆก็สามารถที่จะรันตัว API ได้นะครับตัวต่อไปก็คือตัวต่อไปคือตัว Gitbrain นะครับ ตัวนี้ก็ทำการ install เพื่อแสดงประวัติการแก้ไขไฟล์ดูว่าใครเป็นคนแก้ไฟล์โค้ดแต่ละบรรทัดนะครับเขาก็จะแจ้งเข้ามาเราก็จะติดตั้งตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับตัวต่อไปครับตัว auto rename tag โอเคสถานะของอาจารย์คือติดตั้งแล้วนะครับถ้าใครเซิร์ชเจอแล้วมีปุ่มสีฟ้าให้ install ก็คลิก install เลยจากนั้นก็จะขึ้นสถานะแบบเครื่องอาจารย์นะครับตัวนี้ใช้ทำการแก้ไข Open Tag Close Tag ก็จะเปลี่ยนตามอัตโนมัตินะครับอันนี้ก็ช่วยเราได้เยอะเลยนะครับในการเขียนโค้ดบน VS Code นะครับตัวต่อไปครับตัว Error Lens ตัว Error Lens ตัวนี้จะแสดงข้อความ Error ต่อท้ายบรรทัดนะครับทำให้เราอ่านง่ายขึ้นนะครับเมื่อมี Error นะครับก็จะแจ้ง Error หลังบรรทัดของเราว่า Error คืออะไรแล้วเราจะแก้ยังไงนะครับ Install ได้เลยตัวต่อไปครับตัวต่อไปคือ .env นะครับสำหรับตัว .env ตัวนี้เป็นการเพิ่มสีหรือทำไฮไลท์สำหรับไฟล์ .env นะครับให้เราเห็นสังเกตได้ชัดเจนนะครับก็ install เข้าไปตัวต่อไปคือตัว Path Intelligence นะครับสำหรับตัว Path Intelligence ก็คือช่วยเติม Path เวลาที่เรา import ไฟล์ต่างๆเข้ามาในโปรเจกต์ของเรานะครับก็จะ import ให้อัตโนมัติใครยังไม่ install ก็คลิก install เหมือนกันนะครับถ้าขึ้นสถานะแบบของอาจารย์ก็คือติดตั้งเรียบร้อยไปก็คือ Grid Hub Copilot นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เราต้องทำการ sign in บน VS Code นะครับตัวนี้จะช่วยแนะนำโค้ดแล้วก็สร้างโค้ดอัตโนมัติให้กับเราสะดวกมากครับสำหรับการพัฒนาเว็บในปัจจุบันนี้เอาละเราติดตั้งครบนะครับทุกตัวนะครับสำหรับตัว Grid Hub ถ้าติดตั้งไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปเอ่อ regist นะครับตัว Grid ในหัวข้อ Grid Hub อีกทีหนึ่งแล้วก็จะนำมาใช้กับ VS Code นะครับตอนนี้เราก็ได้ตัว extension นะครับตอนนี้เราติดตั้ง extension ผ่านครบทุกตัวแล้วนะครับหากต้องการติดตั้งเพิ่มเติมก็สามารถคลิกที่ extension ได้
เอาละครับในบทเรียนนี้เราได้เรียนรู้ตั้งแต่การติดตั้ง Visual Studio Code การเปิดใช้งานคำสั่งโค้ดต่างๆ การติดตั้ง extension ที่จำเป็นและการตั้งค่า VS Code ที่เหมาะสมกับ Next.js นะครับเมื่อดำเนินการครบทุกขั้นตอนแล้วเครื่องมือสำหรับการพัฒนาเว็บของเราก็พร้อมใช้งานอย่างสมบูรณ์ครับในตอนถัดไปเราจะเริ่มสร้างโปรเจกต์แรกของ Next.js และทำความรู้จักกับโครงสร้างโปรเจกต์เพื่อเริ่มต้นการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันอย่างเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ